ท่านพ่อศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราก็ถึงวันที่เรามีความทางจิตทางใจการดูแลสำหรับการดูแลตนเองเพื่อประคับประคองตนเองตั้งในคุณงามความดีเป็นเรียกว่าสังวรสำรวมระวังไว้เราทำอะไรนู้นทำจะเกิดทุกข์หรือเกิดสุขนู้นเตรียมระวังเอาไว้ว่าระวังกายลงกายไม่กายลงทำบาปคุณชั่วเรียกว่าคุณมีสติสัมปชัญญะพวกสังวรสำรวมระวังอยู่เข้าใจว่าการยืนเดินนั่งนอนทำสิ่งใดต่างๆสำรวมระวังไว้ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาปสิ่งว่ามันเป็นบาปถ้ารู้จักเราสำรวมเอาไว้ไม่ต้องทำฉะนั้นเป็นอาการควบคุมดูแลตัวตนเองด้วยทางกายถ้าตั้งอยู่ในคุณงามความดีในใช้กายนี้ทำผลทำประโยชน์ทำคุณงามความดีงั้นทุกคนมาทำบุญทำทานการกุศลรักษาศีลเจริญภาวนานั้นก็ดีเรียกว่าการรู้จักการสร้างคุณงามความดีในทางที่ดีโดยร่างกายในวาจาก็เหมือนกันการที่เราจะพูดจะคุยกันให้ละสิ่งละอย่างระมัดระวังสำรวมระวังไว้ในการพูดตั้งอยู่ในคุณงามความดีเป็นสัมมาวาจาที่เจรจาชอบเราคุยกันเป็นตัวสำคัญที่เราพิจารณาดูไว้เราคุยกันมันถูกหรือมันผิดเนาะมันจะเกิดทุกข์หรือเกิดสุขเนาะเป็นว่าคุณมีการสำรวมระวังสังวรการพูดการจานี่ว่าคุณระวังตนเองเป็นคนมีความฉลาดถ้าเรากำลังศึกษาใหม่เราเพียรจะศึกษาเรื่องสำรวมระวังนี่เป็นว่าจิตมาสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวมาระลึกว่าสิ่งนี้ควรพูดหรือสิ่งนี้ไม่ควรพูดสัมปชัญญะรู้ตัวว่าถ้าพูดแล้วมันจะมีความเสียหายยังไงมันจะมีความดียังไงถ้าพิจารณาที่จะได้เข้าใจเรียกว่าดูตนเองพัฒนาตนเองแก้ไขตนเองในด้านการพูดการจากันคนจะควบคุมตั้งในคุณงามความดีได้อย่างดีก็เพราะมีสติสัมปชัญญะนั่นเองในการคิดกับมันเวลาคิดจิตใจเป็นเรื่องของความคิดดีก็คิดไม่ดีก็คิดได้ก็คิดไม่ได้ก็คิดทุกข์ก็คิดสุขก็คิดเป็นเรื่องของจิตใจวันนี้เราตามดูจิตของเราที่ความคิดหนึ่งคิดแล้วมันมีความทุกข์หรือจะมีความสุขเนาะอย่างนี้ทำงานพิจารณาดูการความคิดของตนเองถ้าผู้ใดตามจิตของตนเองได้ดูความคิดของตนได้คือผู้คนฉลาดถ้าเกิดคิดไม่ดีมีความทุกข์จะเกิดขึ้นก็เลยหยุดความคิดนั้นได้นี่ถ้ามันยังหยุดไม่ได้ก็พยายามมีความเพียรมีความเพียรเพื่อจะหยุดเพื่อจะละเพื่อจะปล่อยจะวางในความคิดของตนเองถ้าคิดแล้วมันมีความสุขมันถูกต้องตามคำนองของธรรมหลักพุทธศาสนาเราก็พากันคิดเรื่องที่มันถูกต้องว่ามันนำความสุขมาให้เราคิดในใจมันเราคิดเมตตาซึ่งกันและกันอยู่หลายคนไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นญาติธรรมร่วมทำบุญด้วยกันพระพุทธเจ้าพระไทยคิดในใจอยากให้คนที่มีความทุกข์พ้นจากทุกข์ให้คนที่มีความสุขก็อยากให้สุขยิ่งขึ้นไปให้อยู่สบายทุกคนให้มีความสุขทุกคนถ้าลองคิดลองดูจะมีความสุขนี่ก็เรียกว่าเรียกคิดเรียกเป็นคนมีความฉลาดมีสติในการติดตามจิตของตนเองเพื่อให้คิดในทางที่ถูกเราจะรู้จักถ้าคิดแล้วมันทุกข์มันผิดเราก็ให้เข้าใจว่ามันผิดมันจะทุกข์จะเกิดขึ้นให้คิดแล้วมันถูกทำให้เกิดความสุขเราก็เลยคิดเรื่องนี้คนที่คิดมีความสุขบ่อยๆเรียกว่าคนพัฒนาจิตใจของตนเองให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีอยู่ในความเมตตาจึงเรียกว่าเมตตาธรรมคำจุโลกของเรานี่จะอยู่ด้วยกันด้วยความสงบอยู่ด้วยกันมีความสุขก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่คือมีเมตตามีความรักใคร่ต่อกันซึ่งกันและกันไม่เกลียดไม่ชังกันโปรดเจ็ดเช็ดแค่อะไรกันมีเมตตาต่อซึ่งกันและกันแล้วก็มีความรัก
คนที่มีความรักก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อซึ่งกันและกันคนมีความรักกันเมตตากันจะยิกกันก็อะไรตีกันก็ไม่ได้จะพูดจาภาษาสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่พูดเพราะมันทำไม่ได้เพราะมีความรักเมตตากรุณาสงสารสงสารที่คนยังไม่ดีแล้วพอมีเมตตาก็อยากให้เขาปฏิบัติดีแล้วก็พัฒนาคนเองแก้ไขตักเตือนให้นำสั่งสอนคนอื่นให้ตั้งใจพยายามพูดจาปราศัยท่านเขาพูดไม่ดีแล้วก็ให้เขาหยุดถ้าหยุดแล้วเขาก็ตั้งใหม่เรียกว่าแก้ไขเรียกว่าพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีพัฒนามีการแก้ไขมันผิดแล้วก็อยากให้มันถูกต้องแก้ไขให้มันถูกเราจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆก็ดีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผิดขึ้นมาในโลกนี้ก็ต้องทำผิดก่อนจึงทำถูกทีหลังพูดเกิดคุยกันก็พูดผิดก่อนยังจะพูดถูกทีหลังคิดเหมือนกันมันคิดผิดก่อนยังจะคิดถูกทีหลังมันเห็นโทษของมันก่อนที่มันไม่ดีจะเรียกว่าคนนั้นเป็นผู้มีความฉลาดในการรักษาตนเองเพื่ออยากให้ตนเองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเพื่อไม่มีอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรบุคคลใดคนนั้นจะได้อยู่มีความสุขทั่วไปมองหน้ามองตาซึ่งกันและกันนะยิ้มแย้มแจ่มใสแช่มชื่นเบิกบานรื่นเริงพูดจาปราศัยมีความรื่นเริงมีความสุขเพราะอยู่ในคุณงามความดีอันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดที่เราจะพากันตั้งใจปฏิบัติไปเรื่อยๆแต่มันยังทำไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำไปเรื่อยๆมันพอเราทำความสะอาดต้องสกปรกทำความสะอาดไปเรื่อยๆซักฟอกไปเรื่อยๆเช็ดถูไปเรื่อยๆมันล้างถ้วยล้างชามซักผ้าซักผ่อนก็ดีทำความสะอาดไปเรื่อยๆมันก็จะสะอาดหมดจดเรียบร้อยน่าดูน่าชมสวยสดงดงามเครื่องนุ่งเครื่องห่มน่านุ่งน่าห่มเพราะมันสะอาดเครื่องใช้เครื่องสอยดูแล้วก็สวยสดงดงามทำให้จิตใจแช่มชื่นเบิกบานมองเห็นแล้วไม่จิตไม่ใจไม่เศร้าหมองเรียกอยู่ในบุญมันตั้งอยู่ในคุณงามความดีควรที่จะพากันตั้งใจทำใจพูดใจคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำไม่ได้ก็พยายามทำไปเรื่อยมันจะค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆมีปัญญาเหตุฉะนั้นก็ความมือก่อนทุกคนให้มาทำตั้งใจทั้งรวมตนเองตั้งอยู่ในคุณงามความดีเพื่อจะได้รับผลรับประโยชน์เกิดขึ้นมีความสุขซึ่งตนและบุคคลอื่นอยู่ร่วมโลกด้วยกันทุกท่านมีจิตประสงค์พัฒนาและก็ไม่มีความภาคความเพียรประโยชน์พยายามในกล่าวมานั้นด้วยกันท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร